สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคข้อเสื่อมนะครับโรคนี้มันเป็นโรคที่พบค่อนข้างบ่อยโดยเฉพาะคนที่อายุมากขึ้นนะครับแล้วมันมีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆอะไรบ้างที่เราจำเป็นจะต้องทราบรวมทั้งว่าเราจะดูแลรักษาตัวเองอย่างไรเมื่อเรามีภาวะข้อเสื่อมหรือเรากำลังจะเกิดอาการข้อเสื่อมนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี วันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับสำหรับโรคข้อเสื่อมนั้นภาษาทางการแพทย์เราเรียกมันว่า osteoarthritis นะครับคำว่า osteo เนี่ยมันแปลว่ากระดูกแข็ง arthritis นะครับมันแปลว่าข้ออักเสบนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาวะนี้นะครับมันไม่ได้มีการอักเสบของข้อนะครับแต่ว่าเวลาเราเรียกภาษาทางการแพทย์มันแปลได้ว่าเป็นการเกิดข้ออักเสบนั่นเองแต่จริงๆมันไม่ได้เกิดการอักเสบนะครับอันนี้อาจจะทำให้เรางงได้บ้างแต่ว่าก็อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าภาษานี้มันมาจากไหนถึงบอกว่ามันเป็นการอักเสบแต่คาดว่าสมัยก่อนนะครับตอนที่เรายังมีวิวัฒนาการไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ในทางการแพทย์เราเห็นว่าข้อมันปวดนะครับเราก็เลยเรียกมันว่าข้ออักเสบน่าจะเป็นอย่างนั้นซะมากกว่านะครับเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าข้ออักเสบนั้นมันเป็นได้ทุกข้อในร่างกายเลยนะครับได้ตั้งทุกข้อเลยนะฮะแต่ว่าข้อที่เรามักจะเจอกันบ่อยๆนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นข้อเข่านะครับข้อสะโพกข้อมือนะครับแล้วก็พวกนิ้วต่างๆนะครับพวกเนี้ยจะเป็นข้อที่เจอได้บ่อยนะครับแต่ข้ออื่นๆเราก็เจอได้เช่นกระดูกสันหลังส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นส่วนคอส่วนเอวส่วนไหนก็แล้วแต่นะครับข้อไหล่ก็เจอได้นะครับข้อศอกก็เจอได้ข้อเท้าแล้วก็นิ้วเท้าก็เจอได้เช่นกันนะครับแต่ว่ามันอาจจะเจอไม่บ่อยนะครับทีนี้อะไรล่ะที่ทำให้มันเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมานะครับข้อเสื่อมเนี่ยนะครับเหตุผลที่มันเสื่อมมันเป็นเพราะว่าเรามีการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆอยู่เป็นประจำนะครับเราอาจจะไม่รู้ตัวอาจจะเป็นการกระทำที่ผิดท่านะครับอาจจะเป็นหน้าที่การงานของเราที่เราใช้งานข้อนั้นบ่อยๆนะครับทำให้มันเกิดการบาดเจ็บเล็กๆๆไปเรื่อยๆนะครับแล้วทีนี้ข้อของเราเนี่ยมันไม่สามารถซ่อมแซงตัวเองได้นะครับมันก็เลยเกิดการเสื่อมของข้อนะครับโดยในตัวข้อของเราเนี่ยนะครับมันจะมีกระดูกอ่อนอยู่นะฮะสมมุติว่านี่กระดูกชิ้นหนึ่งและนี่กระดูกอีกชิ้นหนึ่งแล้วตรงกลางเนี่ยมันเป็นข้อนะครับข้อของเราเนี่ยควรจะงอได้แบบนี้ถูกไหมครับส่วนปลายของกระดูกแข็งทั้ง2อันมันจะมีกระดูกอ่อนนะฮะแล้วระหว่างกระดูกอ่อนก็จะมีน้ำไขข้อเพื่อเป็นตัวหล่อลื่นให้ข้อมันเคลื่อนไหวอย่างนี้ได้นะครับทีนี้ถ้าเกิดไอตัวกระดูกอ่อนที่มันเคลือบกระดูกของเราอยู่เนี่ยมันเสียไปมันบางไปนั่นแหละครับมันก็จะทำให้เกิดปัญหาก็คือข้อเสื่อมนะครับตามมาได้แล้วข้อเสื่อมแล้วมันมีปัญหายังไงตามมานะครับคนเรานะครับเวลาข้อเสื่อมเนี่ยอาการที่เราเจอบ่อยๆแน่นอนว่ามันเจ็บนะครับมันเจ็บได้แต่บางคนก็ไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นนะครับอาการเจ็บเนี่ยจะเป็นอาการที่เราเจอได้เยอะที่สุดแล้วก็เป็นเหตุผลที่คนมาหาหมอมากที่สุดเวลาที่มีข้อมันผิดปกตินะครับอาจจะมีบางคนที่รู้สึกว่าข้อมันขัดโดยเฉพาะตอนเช้านะครับหรือว่าถ้าเราไม่ได้เคลื่อนไหวมานานๆมันจะขัดมันจะรู้สึกว่ามันเคลื่อนไหวไม่ค่อยสะดวกนะครับจะเป็นอยู่สักประมาณไม่เกิน30นาทีนะครับส่วนใหญ่ประมาณสักไม่กี่นาทีมันก็จะเคลื่อนไหวได้ตามปกติแต่ถ้ามันนานเกิน30นาทีอันนี้เราต้องสงสัยเรื่องของข้ออักเสบจากโรคอื่นๆแล้วนะครับต่อมานะครับอาการอย่างอื่นที่มีได้ก็คือว่าการที่ไอตัวกระดูกอ่อนของเราเนี่ยมันบางหรือมันเสียไปทั้งหมดนะครับมันก็จะทำให้กระดูกแข็งเนี่ยมันมาขูดกันเองนะครับมันขูดกันไปขูดกันมาเนี่ยมันจะคล้ายๆกับเราเอาหิน2ก้อนมาขูดกันมันจะรู้สึกว่ามีเสียงขูดแบบนั้นเหมือนเราเอาหินมาขูดกันก็จะได้ความรู้สึกแบบนั้นในข้อที่ท่านมีปัญหานะครับนอกเหนือจากนี้กล้ามเนื้อที่อยู่รอบๆเนี่ยอาจจะมีความอ่อนแอเพิ่มขึ้นรวมทั้งเส้นเอ็นที่อยู่รอบๆก็อาจจะมีการบาดเจ็บและอ่อนแอเพิ่มขึ้นนี่คืออาการของการเกิดข้อเสื่อมนะครับนอกเหนือจากนี้ปัจจัยเสี่ยงอะไรอย่างอื่นอีกอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกว่ามันเกิดจากการที่เรามีการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆนะครับแต่อย่างอื่นที่เราเจอได้นะครับว่ามันเป็นสาเหตุก็ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเรามีการบาดเจ็บของข้ออันนั้นมาก่อนก็จะทำให้เรามีโอกาสเกิดข้อเสื่อมได้ง่ายขึ้นเช่นเราเคยมีประวัติผ่าตัดข้อเข่าเราเคยมีอุบัติเหตุรถยนต์คว่ำรถคว่ำแล้วก็ข้อของเราเนี่ยมันบาดเจ็บนะครับคนพวกนี้ก็จะเกิดข้อเสื่อมได้ง่ายคนที่น้ำหนักตัวเยอะมากๆนะครับอันนี้ก็จะข้อเสื่อมได้ง่ายคนที่อายุมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะถ้าเราอายุเกิน50ปีแล้วเนี่ยโอกาสเกิดข้อเสื่อมมันจะสูงขึ้นมากนะครับคนที่
จริงๆมันมีความเกี่ยวข้องกับพันธุกรรมด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคนที่มีคุณพ่อคุณแม่หรือคนในครอบครัวเนี่ยมีประวัติว่าเป็นข้อเสื่อมเยอะๆนะครับเราก็อาจจะมีข้อเสื่อมตามมาด้วยนะครับเหตุผลหนึ่งเนี่ยเขาเชื่อว่ามันเกี่ยวข้องกับการจัดวางตัวของกระดูกที่มาประกอบเป็นข้อของเรานะครับกระดูกคนเราเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆนะครับมันอาจจะมีองศาซึ่งทำมุมแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต่างๆก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับแล้วส่วนนี้แหละครับที่มันอาจจะทำให้เรามีโอกาสเกิดการบาดเจ็บได้ง่ายขึ้นนะครับก็เลยเป็นที่มาของการที่ถ้าพ่อแม่เราเนี่ยมีประวัติว่าเป็นโรคพวกนี้นะครับขึ้นอยู่กับเป็นอายุประมาณเท่าไหร่เราก็อาจจะมีประวัติว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราอายุใกล้เท่ากับพ่อแม่เราเนี่ยเราอาจจะเป็นเช่นนั้นมากขึ้นก็ได้นะครับผู้หญิงเจอเยอะกว่าผู้ชายประมาณสัก 2-3 เท่าตรงนี้เนี่ยยังไม่ค่อยมีคำอธิบายที่ชัดเจนว่าทำไมผู้หญิงถึงเจอเยอะกว่านะครับแต่ส่วนหนึ่งเท่าที่ผมคิดนะครับน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเพราะว่าผู้ชายเนี่ยกล้ามเนื้อมักจะแข็งแรงกว่าผู้หญิงอยู่แล้วนะครับโดยธรรมชาติเลยนะครับเพราะว่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของเรานั่นแหละครับมันทำให้กล้ามเนื้อของเราแล้วก็เส้นเอ็นของเราแข็งแรงกว่าผู้หญิงอันนี้ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีความเกี่ยวข้องเหมือนกันกับการเกิดข้อเสื่อมนะครับนอกเหนือจากนี้บางคนซึ่งมีผลึกผิดปกตินะครับเช่นเป็นเกาต์นะครับเป็นเกาต์เทียมหรือเป็นผลึกอย่างอื่นนะครับมันก็จะทำให้ข้อพวกนี้เสื่อมได้ง่ายขึ้นนะครับและที่สำคัญคือเราสามารถเจอโรคข้อเสื่อมพร้อมกับโรคเกาต์ได้ในคนเดียวกันในข้อเดียวกันนะครับมันเจอพร้อมกันได้นะฮะยกตัวอย่างมันจะมีโรคหนึ่งนะครับอันนี้ผมคุยเล่นๆแล้วกันมันเป็นโรคข้อไหล่เสื่อมนะครับข้อไหล่เสื่อมที่เกิดจากผลึกแคลเซียมไฮดรอกซีอะปาไทต์นะครับถ้าเรามีไอ้ผลึกตัวเนี้ยอยู่ในข้อไหล่เนี่ยไหล่เรามันจะปวดมันเจ็บแล้วมันก็จะบวมนะครับมันมีชื่อเรียกเฉพาะเรียกว่า Milwaukee Shoulder นะครับ Milwaukee Shoulder นะก็คือ Milwaukee มันเป็นรัฐหนึ่งของอเมริกานะครับแล้วก็ลองใครอยากรู้ประวัติก็ลองไปเปิดดูแล้วกันนะครับผมจะยังไม่ลงละเอียดนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะยาวซะเปล่าๆนะครับทีนี้พอเรารู้แล้วว่าความเสี่ยงนะมันมีเช่นว่ามีพันธุกรรมที่เป็นนะครับเราอายุเยอะขึ้นน้ำหนักตัวมากๆนะครับเราไปทำอะไรที่มันมีการกระแทกข้อพวกนั้นบ่อยๆนะครับพวกเนี้ยก็จะทำให้เราเสี่ยงขึ้นมาทีนี้แล้วเฮ้ยถ้าเราเสี่ยงแล้วเนี่ยแล้วเราสงสัยแล้วยังไงต่อนะครับอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกนะครับคือถ้าเรามีอาการเจ็บปวดนะครับบริเวณข้อนั้นมีอาการข้อยึดติดหรือบางคนเนี่ยข้อมันผิดรูปไปเลยนะครับเช่นบางคนอาจจะเคยเห็นคนที่ขาโก่งมากๆนะครับตรงขาเนี่ยมันคือเหมือนแบบเหมือนเราขี่ม้าขามันจะโก่งออกแบบนั้นนะครับหรือบางคนก็ตรงกันข้ามคือเข่าเนี่ยมันหันมาชนกันนะครับพวกนั้นเขาเรียกว่า knock knee นะครับพวกเนี้ยก็จะเป็นอาการหนึ่งของการเกิดข้อเสื่อมได้นะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปถ้าข้อมันมีความฝืดมากๆนะครับคือตัวกระดูกของมันสลายไปหมดแล้วเนี่ยนะครับมันเวลาเราเคลื่อนไหวข้อทีหนึ่งมันก็เหมือนคล้ายๆกับการที่เราเอาหิน2ลูกเนี่ยมาครูดกันนะครับมันก็จะมีความรู้สึกแบบนั้นถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเวลาที่เราไปตรวจกับหมอนะครับเราก็จะตรวจดูอาการอย่างเดียวเลยนะครับส่วนใหญ่แล้วไม่มีความจำเป็นจะต้องเจาะเลือดหรือเอ็กซเรย์แต่อย่างใดเป็นการวินิจฉัยจากการตรวจร่างกายอย่างเดียวก็ได้นะครับเราอาจจะมีการตรวจอย่างอื่นเพิ่มเติมถ้าเราสงสัยว่ามันอาจจะเป็นโรคอื่นเท่านั้นนะครับแล้วก็ถ้าบางคนเนี่ยมีการเกิดการบวมของข้อนะครับพวกนี้เราอาจจำเป็นจะต้องเจาะข้อดูนะครับบางคนมันมีน้ำในช่องข้อเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งน้ำตัวนี้เนี่ยเราอาจจะต้องไปดูว่ามันเป็นจากการที่เรามีโรคเกาต์มีโรคเกาต์เทียมหรือมีผลึกผิดปกติอยู่ในข้อนั้นหรือเปล่านะครับหรือมันเป็นเลือดออกในข้อหรือมันเป็นการอักเสบในข้อซึ่งพวกนี้เราจะต้องเจาะไอตัวข้อออกมาดูนะครับซึ่งจะบอกได้ว่าเรามีโรคอื่นปนไหมนะครับแต่ข้อเสื่อมเฉยๆนะครับก็สามารถมีน้ำในช่องเยื่อหุ้มข้อได้นะครับถ้าเราเจาะออกมาแล้วเนี่ยอาการปวดข้อหลายคนก็จะดีขึ้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นคร่าวๆเกี่ยวกับมันนะครับต่อไปนี้เราจะมาดูว่าแล้วเราจะดูแลรักษาตัวเองอย่างไรนะครับขอเริ่มด้วยวิธีที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่ต้องใช้ยาอะไรทั้งสิ้นก่อนนะครับอันแรกเลยนะครับถ้าท่านน้ำหนักเกินแน่นอนว่าต้องลดน้ำหนักนะครับแล้วการลดน้ำหนักเนี่ยลดเท่าไหร่นะครับก็มีคำแนะนำว่าถ้าท่านสามารถลดน้ำหนักลงมาได้ 10% ของน้ำหนักปัจจุบันเนี่ยอาการปวดข้อของท่านเนี่ยจะดีขึ้นแบบมากมายมหาศาลนะครับมีบางรายงานบอกว่ามันดีขึ้นประมาณสัก 80-90% เลยทีเดียวนะครับโดยที่ไม่ต้องทานยาทั้งสิ้นนะครับอันนี้เป็นวิธีที่ท่านสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับการลดน้ำหนักแน่นอนว่ามันมีความสำคัญในการคุมอาหารนะครับ
ถ้าเรากินอาหารที่มีแคลอรี่มีพลังงานสูงแล้วเราไม่ได้ใช้มันออกไปแน่นอนว่ามันก็ไม่เปลี่ยนแปลงกลายไปเป็นน้ำหนักในทางกายของเรานั่นแหละครับก็ทำให้ข้อของเรายิ่งมีปัญหาเข้าไปใหญ่นะครับดังนั้นเราจำเป็นจะต้องคุมอาหารนะครับอันที่2การออกกำลังกายอันเนี้ยสำคัญเพราะว่าหลายคนจะมามีข้ออ้างบอกว่าเฮ้ยเราปวดข้อเข่าปวดข้อสะโพกปวดข้อโน้นข้อนี้แล้วจะให้เราออกกำลังกายอะไรล่ะเราออกได้ยังไงนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับขอย้อนไปตอนต้นที่เราพูดกันว่าเวลาที่เราเกิดข้อเสื่อมเนี่ยสิ่งหนึ่งซึ่งเราจะเจอก็คือกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นรอบๆข้อนั้นมันจะอ่อนแอลงแล้วการที่มันอ่อนแอลงนี่แหละครับมันจะยิ่งทำให้มันเสื่อมได้เร็วมากขึ้นแล้วมันก็จะปวดมากขึ้นด้วยการที่เราแก้ไขทำให้กล้ามเนื้อที่อยู่รอบๆข้อนั้นแล้วก็เส้นเอ็นรอบข้อนั้นมันแข็งแรงมากขึ้นอาการปวดของเรามันจะดีขึ้นด้วยครับนะฮะเราทำยังไงล่ะอันนี้ขึ้นอยู่กับข้อที่เราเป็นละผมจะยกตัวอย่างข้อเข่าละกันนะครับข้อเข่าเนี่ยเราจะมีกล้ามเนื้อต้นขานะครับแล้วก็กล้ามเนื้อปลายขาพวกนี้แนะนำว่าการที่เราไปออกกำลังกายเนี่ยที่ยิมนะครับใช้เครื่องที่มันเล่นกล้ามเนื้อขาเนี่ยมันจะช่วยได้มากเลยนะครับเราไม่ต้องคิดมากเราก็ทำตามที่เครื่องมันเขียนไว้ว่าเราออกท่าอะไรเนี่ยเราก็ลอกเลียนแบบเลยนะครับแบบเนี้ยมันจะค่อนข้างปลอดภัยนะครับแล้วก็จะไม่ค่อยเกิดการบาดเจ็บเท่ากับเราไปออกกำลังกายเองนะครับอันนี้คือเป็นการสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับหรือถ้าเราไม่มียิมเนี่ยเราอาจจะใช้วิธีนั่งอยู่บนเก้าอี้แล้วก็ยกขาขึ้นมาให้เหยียดเข่าตึงแล้วก็ยกแล้วก็ค้างไว้อย่างนั้นก็ได้นะครับถ้าท่านทำได้ง่ายแล้วก็ลองหาน้ำหนักมาถ่วงนะครับอันนี้จะเป็นการออกกำลังกายทำให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงมากขึ้นอีกการออกกำลังกายหนึ่งซึ่งสมควรที่จะต้องทำก็คือการทรงตัวอันนี้สำคัญมากละนะครับการทรงตัวเนี่ยจะเป็นการบังคับให้กล้ามเนื้อมัดเล็กๆรอบๆนั้นรอบๆข้อนะครับมันมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นแล้วมันก็จะช่วยพยุงข้อของเราให้อยู่ในที่ที่มันควรจะอยู่นะครับอันนี้ยกตัวอย่างเช่นการยืนขาเดียวแต่เวลาหัดเนี่ยให้ท่านหาบริเวณซึ่งสามารถที่จะพยุงตัวเองได้เช่นมีโต๊ะมีกำแพงมีอะไรสักอย่างที่เราเอามือแตะมันไว้ได้นะครับเพราะว่าเราต้องระวังการล้มมากๆนะครับวิธีก็คือเราแตะกำแพงไว้นิดนึงแล้วยืนบนขาข้างเดียวนะครับขาอีกข้างหนึ่งเนี่ยไม่ต้องยกสูงยกเล็กน้อยก็พอนะครับแล้วก็เข่าของเราเนี่ยถ้าเป็นที่เข่านะงอเข่าเล็กน้อยนิดเดียวพอนะครับแล้วอยู่ท่านั้นนับ 1-10 หรือนานที่สุดเท่าที่ท่านจะพอทำได้นะครับอันนี้ก็จะช่วยในการทรงตัวถ้าเป็นเรื่องข้ออื่นๆก็ต้องไปดูว่ามันเป็นข้อตรงไหนบ้างที่ท่านมีปัญหานะครับบางกรณีถ้าท่านไม่แน่ใจก็ลองปรึกษานักกายภาพแล้วก็คุณหมอกระดูกนะครับดูว่ามีท่าการออกกำลังกายแบบไหนบ้างซึ่งควรจะหลีกเลี่ยงแล้วก็ท่าแบบไหนบ้างซึ่งสามารถจะทำได้นะครับตรงนั้นท่านก็ปรึกษาแล้วก็สามารถที่จะไปหัดทำเองที่บ้านได้นะครับดังนั้นเรื่องน้ำหนักเรื่องการออกกำลังกายคุมอาหารพวกนี้ท่านสามารถทำเองได้แล้วต่อจากนี้ล่ะมียาอะไรไหมที่เราแนะนำว่าสามารถใช้ได้ทั่วไปนะครับผมจะแนะนำว่าเริ่มจากยาทาก่อนนะครับยาจะเป็นกลุ่มที่เรียกว่า non-steroidal anti-inflammatory drugs นะครับหรือ NSAID ของเรานั่นเองแต่จะเป็นแบบทานะครับเช่นไดโคลฟิแนกหรือโบทาเรนเจลแบบทาอันนี้ช่วยได้นะครับถ้าคนไหนที่ใช้ตัวนี้แล้วไม่ค่อยได้ผลอีกตัวหนึ่งซึ่งได้ผลค่อนข้างที่ดีมากเลยนะครับคือเจลพริกชื่อมันก็คือแคปไซซินเจลนะครับตรงนี้หาซื้อได้ทั่วไปไม่ต้องใช้ใบสั่งแพทย์แต่อย่างใดนะครับแคปไซซินเจลเนี่ยมันจะไปช่วยลดสารตัวหนึ่งในข้อที่ทำให้เกิดการเจ็บปวดสารตัวนี้ก็คือ substance P นะครับ P ก็ย่อมาจาก pain substance pain มันก็คือเป็นสารที่ทำให้เกิดการเจ็บปวดไอตัวเจลพริกเนี่ยนะครับมันจะไปแก้ไขตรงนี้ทำให้การนำประสาทพวกนี้มันลดลงนะครับทำให้เราไม่ค่อยรู้สึกเจ็บปวดเท่าไหร่นะครับเจลพริกวิธีการใช้เนี่ยนะครับคือทาบางๆเลยไม่ต้องนวดไม่ต้องถูไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับถ้าท่านนวดท่านถูเนี่ยมันจะแสบแล้วมันจะรู้สึกปวดแสบปวดร้อนมันคือพริกนะครับพูดง่ายแล้วนะทาสมมุติว่าผมเป็นตรงข้อมือเนี่ยนะครับเจลพริกเอามาแล้วก็ป้ายครั้งเดียวจบเลยแค่นั้นจบเลยไม่ต้องอย่างเงี้ยนะครับคือป้ายครั้งเดียวแล้วบางๆจบเลยนะครับทำอย่างนี้วันละ4 ครั้งนะครับแล้วก็ที่สำคัญล้างมือด้วยนะครับเพราะว่าท่านมีเจลพริกอยู่ที่มือแล้วไปเกาตาพริกเข้าตาก็แสบได้นะครับอันนี้เป็นข้อเสียของเจลพริกแต่ว่ามันได้ผลค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับอันนี้มีความสำคัญมากถ้าตรงนี้ไม่ได้ผลนะครับก็คุณหมอก็อาจจะให้ยา NSAID ชนิดกินละนะครับแต่ผมย้ำไว้เสมอเลยครับแต่ยา NSAID แบบกินเนี่ยนะครับมันมีปัญหาได้นะครับยา NSAID แบบกินยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างเช่นไอบูโปรเฟนนะพร็อกเซนไพร็อกซิแคม
เมล็อกซิแคมนะครับหรือเซเลคอกซิบอีทอริคอกซิบอาร์คอกเซียพวกนี้เป็นต้นนะครับหมอเขาจะเป็นคนจ่ายให้นะครับแล้วเราจะกินเพื่อให้เราลดอาการปวดลงมาแต่มันจะไม่หายสนิทนะครับเรากินให้น้อยที่สุดเพราะว่ายาพวกนี้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวเยอะๆเช่นเบาหวานความดันไขมันโรคหัวใจโรคความดันโรคไตมันจะทำให้โรคพวกนั้นมันแย่ลงได้นะครับดังนั้นเราจำเป็นจะต้องระมัดระวังการกินแล้วก็อย่าไปกินเยอะนะครับยาพวกนี้ทั่วไปเราให้กินน้อยที่สุดที่จะพอบรรเทาอาการได้กินเป็นบางครั้งไม่ได้กินทุกวันนะครับถ้ากินทุกวันท่านมีปัญหาแน่ๆนะครับมันอาจจะทำให้ไตของท่านวายได้อาจจะมีเกิดน้ำท่วมปอดได้ในคนที่มีโรคหัวใจโรคไตอยู่นะครับแล้วก็มันกัดกระเพาะนะครับก็อาจจะเป็นโรคกระเพาะขึ้นมาได้นะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะครับเวลาที่เราจะใช้ยากลุ่มนี้ยาพาราเซตามอลไทเลนอลนะครับหรือที่เราเรียกว่าอะเซตามโนเฟนคือ3ตัวนี้มันคือยาตัวเดียวกันนะครับคือหลายคนก็อาจจะยังสับสนอยู่ว่าไทเลนอลพาราเซตามอลอะเซตามโนเฟนเนี่ยมันคือยาอะไรกันแน่มันคือยาตัวเดียวกันมันแค่เรียกต่างกันเท่านั้นเองยาตัวนี้เนี่ยไม่ได้ผลนะครับส่วนใหญ่แล้วเราไม่แนะนำให้ไปกินนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรนะฮะทีนี้ก็มาถึงการรักษาแบบที่หลายๆคนชอบกันนะครับนั่นก็คือวิตามินนั่นเองนะครับวิตามินอาหารเสริมทั้งหลายแหละนะครับจะมีคนมาบอกว่ากินนี่สิกลูโคซามีนซัลเฟตคอนโดรอิตินซัลเฟตนะครับหรือจะเป็นคอลลาเจนนะครับหรือจะเป็นไฮยาลูโรนิกแอซิดนะครับพวกเนี้ยมีอาหารเสริมพวกนี้เยอะแยะไปหมดนะครับแต่จะบอกว่าในงานวิจัยจริงๆแล้วเนี่ยผลมันขัดแย้งกันค่อนข้างที่จะมากนะครับมันมีทั้งได้ผลแล้วก็ไม่ได้ผลนะครับดังนั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับถ้าท่านจะใช้ไอ้ของพวกนี้นะครับท่านก็จะต้องใช้วิธีอื่นร่วมไปด้วยในการรักษาและที่สำคัญคือถ้าใช้ของพวกนี้เนี่ยคือจะต้องมีการสังเกตตัวเองว่าเรากินไปแล้วเนี่ยมันได้ผลจริงหรือเปล่าถ้ามันกินไปแล้วเดือน2เดือน3เดือนก็แล้วไม่เห็นมันจะแตกต่างจากเดิมแต่อย่างไรเลยอันนั้นก็คิดว่าอย่าไปกินมันดีกว่านะครับเปลืองตังค์เปล่าๆมันไม่ได้ช่วยอะไรในกรณีของท่านนะครับแต่ถ้าท่านกินไปแล้วเฮ้ยข้อเข่ามันดีขึ้นนะไม่รู้สึกปวดเลยรู้สึกมันเคลื่อนไหวได้สะดวกมากขึ้นอันนั้นท่านก็กินต่อได้นะครับดังนั้นการกินของที่ผลการทดลองผลการวิจัยมันยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับท่านต้องสังเกตตัวเองเป็นหลักนะครับนี่ความสำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งซึ่งถ้ามาหาหมอแล้วนะครับเวลามาหาหมอสิ่งที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินก็คือการฉีดสเตียรอยด์เข้าข้อนะครับฉีดสเตียรอยด์เนี่ยมันจะช่วยลดปวดได้ชั่วคราวส่วนใหญ่ผลของมันเนี่ยจะอยู่สักประมาณสักเดือนหนึ่งนะฮะมันมีข้อเสียครับคือการฉีดเนี่ยมันจะยิ่งทำให้ข้อมันเสื่อมเร็วขึ้นอีกนะครับถึงแม้มันจะลดอาการปวดก็ตามนะครับแต่ข้อมันจะเสื่อมเร็วขึ้นทั้งนั้นโดยทั่วไปเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยครับเราจะให้ฉีดไม่เกิน 3-4 ครั้งเท่านั้น 3-4 ครั้งเท่านั้นแล้วเราก็จะฉีดให้คนที่มันเป็นเยอะเท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้ามากกว่านี้มันก็จะมีปัญหานะฮะและแม้กระทั่งฉีดแค่3 ครั้ง 4 ครั้งต่อปีมันก็ทำให้ข้อเสื่อมได้เร็วขึ้นเช่นกันนะครับมันไปทำให้กระดูกอ่อนที่อยู่ในข้อเนี่ยมันทำงานไม่ค่อยดีแล้วบางทีกระดูกอ่อนก็เสียไปด้วยนะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอันนึงที่เราก็ต้องปรึกษาคุณหมอที่รักษาเหมือนกันนะครับว่าของเราเนี่ยโอเคหรือเปล่าที่จะฉีดนะครับแล้วบางคนนะฮะที่มีโรคเบาหวานการฉีดสเตียรอยด์เข้าข้อเนี่ยสเตียรอยด์มันไม่ได้อยู่ในข้ออย่างเดียวมันถูกดูดซึมเข้ากระแสเลือดท่านอาจจะทำให้ท่านมีโอกาสที่จะเกิดน้ำตาลในเลือดสูงก็ได้นะครับอันนี้ก็เจอมาแล้วนะครับอันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่บอกไว้นะครับบางคนอยากไปฉีดอย่างอื่นเพราะว่าเคยได้ยินมานะครับว่าฉีดไฮยาลูโรนิกแอซิดเข้าไปในข้อเพื่อให้ข้อมันมีความหล่อลื่นเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ในทางการแพทย์การวิจัยเพราะว่ามันไม่ได้ผลนะครับดังนั้นถ้าท่านจะฉีดแล้วหมอแนะนำอันนั้นท่านต้องคุยกับคุณหมอที่รักษาท่านเป็นการส่วนตัวแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกวิจัยมันไม่ได้ผลนะครับถ้าท่านจะใช้ท่านก็ต้องสังเกตว่าใช้แล้วมันดีจริงหรือเปล่านะครับต่อมาคือการฉีด platelet rich plasma หรือ PRP นั่นเองนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ผลเช่นกันนะครับไม่ว่าจะฉีดเข้าไปข้อไหนมันก็ไม่ได้ผลแต่แน่นอนว่ามันอาจจะมีบางคนที่ได้ผลนะครับคือวิจัยมันยังมีขัดกันบางคนก็ได้ผลบางคนก็ไม่ได้ผลถ้าท่านจะฉีดท่านก็จะต้องรู้ข้อนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ต้องสังเกตตัวเองอย่างที่บอกไปว่าฉีดแล้วมันดีขึ้นจริงหรือเปล่าถ้ามันไม่ดีขึ้นต่อไปท่านก็ไม่ต้องเสียเวลาแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินไปฉีดนะครับเพราะว่าพวกนี้ก็ราคาสูงพอสมควรนะครับแล้วถ้าทำอย่างนี้แล้วมันยังไม่ได้ผลแล้วยังไงต่อล่ะครับก็จะมีการผ่าตัดนะครับจะมีการผ่าตัดเข้ามาเสริมนะครับ
ก่อนจะไปถึงการผ่าตัดเนี่ยก็ขอเล่าอีกสองอย่างละกันคืออย่างแรกแน่นอนว่าจะเป็นการใช้ไม้เท้าอันนี้ใช้วอล์กเกอร์ต่างๆนะครับก็จะเป็นการช่วยได้นะครับในแง่ของการเดินเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มันเจ็บมากแล้วก็ป้องกันการล้มนะฮะแล้วก็มีอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับเราเรียกมันว่าออโทซิสนะครับคือสมมุติตรงข้อเข่าของเราเนี่ยครับเราจะเคยเห็นคนบางคนที่เข่ามันแบะออกนะครับคือเหมือนขาโก่งอ่ะเราเหมือนเราขี่ม้าตลอดเวลานะขาโก่งแบบนั้นนะซึ่งมันจะทำให้ข้อมันยิ่งเสื่อมเร็วไปอีกนะครับนั้นถ้าคนแบบนี้นะบางทีเราให้ใส่ตัวออโทซิสนะครับหรือเป็นตัวที่เอาไว้ดามเข่านะครับให้มันไม่โก่งมากจนเกินไปอันนี้ก็อาจจะช่วยลดอาการบาดเจ็บได้นะครับแล้วก็ช่วยลดการเสื่อมได้เพราะว่ามันจะช่วยรับน้ำหนักของแรงกดลงมาที่เข่าแทนที่จะเป็นตัวเขาเองนะครับอันนี้ก็ช่วยได้นะครับแต่ถ้ามันเป็นมากๆแล้วมันก็ช่วยไม่ได้อันนั้นต้องไปผ่าตัดเหมือนกันนะครับนอกเหนือจากนี้ถ้าสมมติเป็นตรงบริเวณนิ้วโป้งบางคนใช้งานมือเยอะเนี่ยครับเป็นตรงนิ้วโป้งเนี่ยก็อาจจะมีการใช้ตัวดามนะครับเราจะเรียกมันว่าสปลินต์นะครับก็คือดามให้เคลื่อนไหวพวกนี้ก็สามารถทำได้นะแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของการผ่าตัดนะครับผ่าตัดเนี่ยก็มีหลายแบบเลยตรงนี้จะต้องไปคุยกับคุณหมอกระดูกแล้วนะครับมันมีตั้งแต่เปลี่ยนข้อไปทั้งข้อเลยนะครับซึ่งเราจะเคยได้ยินการเปลี่ยนข้อไหล่ข้อสะโพกข้อเข่านะครับการเปลี่ยนพวกนี้นะครับสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือว่าก่อนที่จะผ่าตัดเนี่ยหมอก็จะต้องประเมินเลยว่าเราสามารถเคลื่อนไหวได้มากแค่ไหนโอกาสที่เราจะสามารถทำกายภาพกลับมาเพื่อให้เคลื่อนไหวมีมากน้อยแค่ไหนถ้าเราวันๆไม่ค่อยได้ทำอะไรอยู่แล้วนะครับแล้วก็สุขภาพเราไม่ค่อยแข็งแรงเราติดเตียงเราไม่ค่อยเคลื่อนไหวข้อเข่าเราคิดว่าไม่น่าจะกายภาพให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อย่างเงี้ยหมอเขาจะไม่เปลี่ยนข้อให้นะครับเพราะว่าการเปลี่ยนข้อเนี่ยมันต้องอาศัยการกายภาพหลังจากนั้นแล้วมันเจ็บแน่ๆนะครับอย่างเช่นข้อเข่าถ้าใครเคยเปลี่ยนมานะครับเคยเปลี่ยนข้อเข่าข้อสะโพกเนี่ยหลังจากผ่าตัดเสร็จเนี่ยมันเจ็บอยู่นะครับแล้วหมอก็จะพยายามให้เราเคลื่อนไหวข้อนั้นให้เราหัดงอข้อนั้นจะมีวิธีในการออกกำลังกายข้อเลยซึ่งเราก็ต้องฝืนเจ็บฝืนทนมั่งเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ฝืนเนี่ยข้อเข่าแทนที่มันควรจะงอได้หลังจากการผ่าตัดแล้วมันกลับจะงอไม่ได้นะครับแล้วมันก็เสียดายที่ไปผ่าแล้วก็ทำให้เรายิ่งเคลื่อนไหวไม่ได้มากกว่าเดิมนะครับอันนี้ก็คือไม่ควรทำนะครับดังนั้นก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนข้อเนี่ยเราต้องแน่ใจซะก่อนว่าเฮ้ยเรามีความมุ่งมั่นในการเคลื่อนไหวมันจริงหรือเปล่านะครับนี้มีความสำคัญมากนะครับแล้วพูดถึงเรื่องของความมุ่งมั่นบางคนนะฮะที่เป็นคนที่คิดมากวิตกกังวลมองโลกในแง่ร้ายอาการปวดจากไอ้ข้อพวกนี้มันจะมากกว่าคนทั่วๆไปนะครับดังนั้นท่านอาจจะต้องไปเรียนรู้วิธีที่จะอยู่กับความเจ็บปวดแล้วก็มองมันใหม่ได้มองมันใหม่ให้ดีนะครับเพราะว่าเรามีงานวิจัยชัดเจนแล้วนะครับว่าคนไหนที่คิดมากนะครับขี้กังวลสงสัยตลอดเวลานะครับแล้วพอเจ็บนิดนึงมันก็จะเจ็บมากนะครับจะทนความเจ็บปวดไม่ได้เลยนะครับพวกนี้อาจจะต้องไปเปลี่ยนแปลงที่ความคิดการมองโลกนะครับการผ่าตัดอื่นๆก็มีเหมือนกันนะครับบางทีก็อาจจะเป็นการผ่าตัดเข้าไปซ่อมตรงข้อนะครับคนที่ขาโก่งก็อาจจะมีการผ่าตัดตัดกระดูกบางส่วนออกของข้อเข่านะครับทำให้ขามันหายโก่งนะครับหรือคนที่เป็นตรงข้อเสื่อมตรงบริเวณนิ้วมืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ขึ้นอยู่กับเป็นตรงข้อนิ้วตรงไหนนะครับถ้าเป็นตรงปลายนิ้วนะครับตรงข้อตรงเนี้ยนะฮะที่มันติดกับอันที่มีเล็บเนี่ยเราจะเรียกมันว่าข้อ DIP นะครับ distal interphalangeal joint นะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นขึ้นมาแล้วมันปวดมากๆนะครับส่วนใหญ่หมอก็จะทำการเชื่อมข้อให้มันติดไปเลยนะครับให้ข้อมันงอไม่ได้ไปเลยคือเชื่อมนะครับเชื่อมไปเลยนะครับพวกนี้ก็สามารถลดอาการปวดได้แต่ถ้ามันเป็นข้อตรงเนี้ยอันนี้เราจะเรียกข้อนี้ว่า PIP proximal interphalangeal joint นะครับตรงนี้เนี่ยบางทีหมอเขาจะซ่อมข้อให้นะครับแต่ข้อเสียของการซ่อมข้อเนี่ยนะครับมันมักจะมีปัญหาตามมาคือมันอาจจะมีการอ่อนแอของเส้นเอ็นรอบๆพวกนี้ได้แล้วทำให้ข้อมันไม่ค่อยสมดุลได้นะครับนั้นก็จะเป็นปัญหาซึ่งก็จะต้องไปดูการแก้ไขเป็นรายๆไปหรือคนที่เสื่อมที่ข้อมือเนี่ยจะมีการอาจจะมีการตัดเอากระดูกข้อมือบางส่วนออกหรืออาจจะมีการเชื่อมข้อนะครับเหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องไปคุยกับคุณหมอที่เขาผ่าตัดนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นข้อเสื่อมที่มือนะครับหรือเราจะเรียกมันว่า hand osteoarthritis พวกนี้เนี่ยนะครับตอนช่วงที่เริ่มเป็นเนี่ยมันจะปวดบางวันมันไม่ได้ปวดทุกวันหรอกครับแต่พอปล่อยไปนานๆเนี่ยมันจะมีความผิดปกติของข้อมันจะปูดขึ้นนะข้อปูดถ้าเป็นตรงนี้ก็ปูดตรงนี้ถ้าเป็นตรงนี้ก็ปูดอีกที่หนึ่งนะครับมันมีชื่อเรียกในทางการแพทย์ด้วยนะครับ
เราเรียกถ้ามันปูดตรงข้อปลายๆเนี่ยเราเรียกมันว่า Hiberden node นะครับถ้าเป็นตรงเนี้ยเราจะเรียกมันว่า Bouchard node นะครับมันจะปูดขึ้นมาไอ้ปูดเนี่ยมันไม่ได้อันตรายอะไรแต่มันอาจจะทำให้มือมันผิดรูปแล้วก็มันอาจจะรำคาญมันเจ็บนะครับพวกเนี้ยถ้าเป็นที่มือน่ะมันมักจะเจ็บไม่มากมันอาจจะหายไปของมันเองได้แล้วพอมันเป็นจนเต็มที่แล้วมันก็จะผิดรูปแค่นั้นแต่ว่ามักจะไม่เจ็บนะครับงั้นบางทีหมอเขาอาจจะบอกว่าให้ลองทนไปก่อนอย่าเพิ่งจะไปยุ่งมันเลยนะครับเพราะว่าถ้ายุ่งมันเดี๋ยวมันจะยิ่งมีปัญหาใหญ่นะครับแล้วผ่าตัดก็อาจจะได้ไม่คุ้มเสียก็ได้นะครับดังนั้นต้องไปคุยกับคุณหมอนะครับกระดูกอื่นๆที่มันก็อาจจะมีกระดูกงอกนะครับเราจะเรียกมันว่า bone spur หรือ osteophyte นะครับอาจจะเจอที่ข้อเข่าหรืออะไรพวกนี้ได้ซึ่งหมอเขาคลำเขาอาจจะเนี่ยมีตุ่มปูดออกมาก็ได้นะครับพวกนี้ก็เจอเหมือนกันนะฮะนั้นการผ่าตัดเนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นการผ่าตัดแบบที่มาตรฐานของเขานะครับก็คือมีการเปลี่ยนข้อไปเลยการเชื่อมข้อแล้วก็การซ่อมข้อนะครับพวกนี้ก็จะเป็นที่แบบมาตรฐานส่วนการผ่าตัดแบบไม่มาตรฐานมันก็มีเหมือนกันนะครับคือบางหมอบางท่านนะครับก็จะมีการผ่าเข้าไปแล้วก็ไปล้างข้อหรืออาจจะไปลอกตัวเยื่อหุ้มข้อออกนะครับพวกนี้นะฮะแต่ว่าการผ่าตัดพวกนี้มันไม่ใช่การผ่าตัดมาตรฐานนะครับผลการผ่าตัดของมันเนี่ยก็ไม่ได้แน่นอนอะไรขนาดนั้นดังนั้นแล้วก็ถ้าคุณหมอเขาแนะนำท่านก็จะต้องสอบถามคุณหมอที่รักษาท่านให้ชัดเจนว่าในประสบการณ์ของคุณหมอนะผลการผ่าตัดในกรณีแบบนี้มันจะเป็นยังไงบ้างแล้วต้องระวังอะไรบ้างซึ่งจะต้องประเมินเป็นคนๆไปนะครับทุกคนไม่เหมือนกันนะครับโอเคดังนั้นโดยสรุปนะครับข้อเสื่อมเราเรียกมันว่า osteoarthritis นะครับชื่อมันแปลว่าอักเสบแต่จริงๆข้อไม่ได้มีการอักเสบแต่อย่างใดนะครับมันเกิดจากการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆซ้ำๆอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วมันก็เกิดการเสื่อมซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นกับคนที่อายุเยอะนะครับถ้ามีกรรมพันธุ์เป็นคนที่มีข้อเสื่อมในครอบครัวก็จะเป็นง่ายขึ้นผู้หญิงจะเป็นง่ายกว่าผู้ชายนะครับคนที่น้ำหนักตัวเยอะก็จะเป็นง่ายขึ้นคนที่เคยบาดเจ็บของข้อนั้นก็จะเป็นง่ายขึ้นคนที่เคยมีโรคเกาต์โรคเกาต์เทียมหรือผลึกผิดปกติในข้อก็จะทำให้ข้อนั้นเสื่อมได้ง่ายขึ้นการดูแลรักษาตัวเองนะครับลดน้ำหนักอย่างน้อย 10% ของน้ำหนักปัจจุบันนะครับออกกำลังกายข้อนะครับทำให้กล้ามเนื้อรอบๆข้อแข็งแรงให้ได้นะครับแล้วการออกกำลังกายอันที่2ก็คือการสร้างความสมดุลแล้วก็ความมั่นคงนะครับก็คือการทรงตัวนั่นเองนะครับถ้าไม่แน่ใจให้ไปปรึกษาคุณหมอกระดูกแล้วก็นักกายภาพนะครับให้เขาสอนท่านว่าจะต้องทำท่าไหนบ้างนะครับการใช้ไม้เท้าการใช้วอล์กเกอร์ก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยช่วยให้ท่านเดินได้สะดวกมากขึ้นนะครับยาที่ใช้ที่สามารถใช้ได้เองก็เป็นยาทากลุ่ม NSAID เช่นโบทาเรนเจลนะครับหรือเราจะใช้เจลพริกซึ่งในความเห็นของผมเจลพริกมันมักจะได้ผลดีกว่านะครับก็ชื่อแคปไซซินเจลนะครับทาวัน4 ครั้งอย่าถูนะครับแล้วก็ล้างมือหลังจากใช้เสร็จแล้วด้วยไม่งั้นมันเข้าตาเดี๋ยวจะแสบตาได้นะครับถ้าตรงนี้ไม่ได้ผลก็อาจจะมีการใช้ยาแบบกินมีการใช้สเตียรอยด์ฉีดเข้าข้อซึ่งฉีดได้ไม่บ่อยนะครับไม่งั้นข้อจะยิ่งเสื่อมนะครับแล้วก็การผ่าตัดนั้นเป็นหนทางสุดท้ายซึ่งถ้าผ่าตัดเปลี่ยนข้อเนี่ยมันมักจะหายได้นะครับแต่เราจำเป็นจะต้องมีการออกกำลังกายแล้วก็กายภาพจนสามารถกลับมาเป็นปกติได้นะครับโอเควันนี้ก็สรุปทุกอย่างเกี่ยวข้องกับข้อเสื่อมนะครับใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมาได้นะครับเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ